วัสดีครับรายการทิกเกอร์โชว์ครับวันนี้นะครับเป็นคิวของลีโอแล้วที่จะมาทำการสตันโชว์นะครับให้เพื่อนๆเราได้รับชมกันถ้าจะสวยแค่ไหนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเดี๋ยวไปชมกันเลยครับพร้อมครับโอเคมาชมพร้อมๆกันครับสูงกว่านี้เอาแบบตั้งฉากหน่อยตั้งฉากหน่อยตั้งฉากหน่อยเฮ้ยอันนี้สูงอ่ะจับหัวใจก่อนโอ้โหหัวใจเต้นตุบตับเอามากดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพร้อมไม่ได้เอาใหม่มันลงตัวไม่อยู่อ่ะเหมือนว่าข้างหน้ามันหนักอ่ะมาร้องอีกทีนึงเดี๋ยวจะมาชมท่าต่อไปลุยน้ำวันนี้ไม่หงายไม่กลับบ้านเอาอย่างนี้เลยพอโอเล่ไม่เจ็บไม่เป็นไรพอโอเล่ไม่เจ็บเพื่อ FC พร้อมไม่ขึ้นล้อมันฟรีก่อนเอาใหม่เอ้ยน้ำเฮ้ยไลออนบอกลุยน้ำแล้วก็ดิฟลงไปดิฟในน้ำโอ้โหล้างไม่ไหวนะขี้เกียจล้างไอเล่นนะเล่นได้ตอนล้างเนี่ยโคตรขี้เกียจเลยไปยุงกัดอีกเดี๋ยวหาพื้นมันไม่เรียบครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้ลีโอดิฟโชว์นู่นเลยลีโอตรงงดว้าวสุดยอดทิกเกอร์จะสอนให้ดูวิธีดิฟมันต้องดิฟยังไงมาเดี๋ยวมาดูทิกเกอร์โชว์บ้างตอนนี้พี่ลีโอนะครับทำวงล้อมวงให้ทิกเกอร์ไปแล้วเป็นไงลีโอเป็นไงไม่ได้ยิ่งว่าแจ๋วกว้างกว่ารถทิกเกอร์อะไรนะทิกเกอร์มันไอ้นี่แคบกว่าคอริวมันกว้างดูเลยดูตีโค้งมันเกี่ยวโค้งมีการเถียงกันเกิดขึ้นจริงๆรถลีโอวงเลี้ยวมันกว้างกว่านะครับมันก็เลยทำให้การดิฟของลีโอมันจะกว้างบานไปด้วยแล้วก็สาเหตุหลักๆเลยก็คือล้อยางนี่แหละดอกยางมันห่างแล้วก็ใหญ่นะครับมันไม่ใช่ล้อแบบเรียบๆทีๆและสำหรับ FC นะครับที่ถามกันเข้ามานะครับกิจกรรมแคสเกมนะครับเราจะสตรีมกันทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์3 วันนะครับเสาร์อะไรนะพอชูไทยลืมไปแล้วอังคารพฤหัสเสาร์ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นสตรีมกันประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับแล้วแต่โอกาสจะอำนวยแล้วก็ถ้าFC คนไหนยังไม่ได้แอดนะครับยังไม่ได้แอดยังไม่ได้เล่นยังไม่เคยเล่นนะครับเพราะว่าเล่จะทิ้ง ID เอาไว้ให้นะครับก่อนที่ทำการสตรีมนะครับวันนี้ลีโอโชว์ท่าลีโอโชว์กากหรือเปล่าใครอยากให้ลีโอมาสตรีมไม่ใช่อยากให้ลีโอมาสตันนะครับไม่ใช่สตรีมสตันให้ลีโอสตันท่าไหนก็ช่วยกันแนะนำนะครับที่หน้าชุมชนนะครับแล้วก็วันนี้พอลเล่ทิกเกอร์ไลออนลีโอแล้วก็ไม่อ้อนะครับด้านหลังต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับและกลับมาพบกับพวกเราใหม่นะครับในรายการลาไปแล้วนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย